ถ้าจะต้องโดนเก็บภาษีสูงมันจะต้องเป็นประเทศแบบไหนที่เราจะรู้สึกว่าโอเคเลยเก็บภาษีฉันได้เลยเต็มที่อยากจ่ายอ่ะซึ่งมันมีอยู่ประเทศหนึ่งค่ะนอร์เวย์นอร์เวย์เป็นประเทศที่ประชากรส่วนใหญ่ของเขานะเต็มใจเลยที่จะเสียภาษีแบบเกินครึ่งของรายได้เพราะทุกคนมั่นใจได้ค่ะว่าถ้าเป็นประชากรของประเทศนอร์เวย์เสียภาษีขนาดนี้รับประกันเลยว่าคุณจะไม่ล้มละลายเพราะการป่วยและต้องเอาเงินไปจ่ายค่าหมอค่ารักษาพยาบาลคุณจะไม่ต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูกแบบแพงๆจนกระทั่งตัวเองแบบอยู่ยากอ่ะหรือว่ามั่นใจได้เลยว่าวันนึงนะต่อให้ไม่มีงานทำคุณไม่ต้องไปนอนข้างถนนแล้วมั่นใจได้เลยว่าต่อให้คุณแก่ชราไปคุณจะไม่แก่แบบลำบากและคุณจะไม่อดตายเรื่องนี้คือวันก่อนอะทรายไปปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วเพื่อนคนหนึ่งของทรายมันพูดขึ้นมาบอกว่าภาษีไม่ได้ไม่อยากจ่ายนะเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าจ่ายแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อะไรอ่ะมันก็รู้สึกว่าแบบก็ไม่รู้ไงว่าจะจ่ายทำไมแต่ถ้าเกิดมันเป็นประเทศที่ดีๆอย่างแบบเพื่อนทรายก็พูดมาว่าอย่างนอร์เวย์อย่างเงี้ยจ่ายไปแล้วอ่ะแกรู้ไงว่าแกจะได้คุณภาพชีวิตที่ดีครอบครัวแกจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีและแกจะมีชีวิตที่ดีไปจนถึงกระทั่งวันสุดท้ายที่แกเป็นประชากรของประเทศนั้นก็อยากจ่ายวะพอเพื่อนพูดอย่างนี้ไซก็เลยรู้สึกว่าไซอยากรู้เหมือนกันนะว่าประเทศนอร์เวย์ทำยังไงรัฐบาลเขาคิดยังไงทำไมเขาถึงทำแบบนี้ได้และทำไมประเทศอื่นถึงก๊อปปี้วิธีการทำแบบนี้ไม่ได้ต้องไปฟังกันสนับสนุนข้อมูลนอร์เวย์ประเทศที่คนรู้สึกว่าจ่ายภาษีแล้วคุ้มสุดๆกันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sai Money Monster กันได้ง่ายมากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันนะคะหรือว่าที่อยากให้ทำที่สุดเลยก็คือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อทรายลงคลิปครั้งหน้าเราจะได้เจอกันไงดีไหมขอบคุณค่ะประเทศนอร์เวย์นะถามว่าคนรวยขนาดไหนประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่มี GDP per capita หรือว่ารายได้ต่อหัวเป็นอันดับ7ของโลกเลยอยู่ที่ 91,884 ดอลลาร์สหรัฐอันนี้ข้อมูลปี 2025 หรือถ้าตีเป็นเงินบาทก็น่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณคนละนะ3 ล้านบาทต่อปีค่ะว้าวไหมล่ะซึ่งประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาก็เป็นประเทศที่ทำการค้าได้เก่งเหมือนกันนะถ้าเป็นประเทศใหญ่ๆใจชอบยกตัวอย่างว่าโอ้โหมีแต่จีนเท่านั้นแหละที่แบบเกินดุลการค้าประเทศอื่นได้เยอะแล้วก็ต่อเนื่องขนาดนั้นนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่มีเศรษฐกิจแบบดีเลยและเกินดุลการค้าต่างประเทศมาแบบต่อเนื่องแล้วก็เยอะด้วยเรียกว่าเป็นประเทศที่ทำการค้าขายได้ค่อนข้างแข็งแกร่งและบอกเลยว่ามันหายากประชากรก็น่าจะอยู่ดีกินดีนะคะเพราะว่ามีอายุไขเฉลี่ยเนี่ยมากที่สุดของโลกแรงงานในประเทศนี้เป็นแรงงานที่มีทักษะสูงค่ะเพราะว่าประชากรในประเทศนี้มีอัตราการจบมหาวิทยาลัยแบบสูงที่สุดประเทศหนึ่งของโลกเหมือนกันแล้วถ้ามาดูที่พื้นฐานรากฐานของความเป็นเศรษฐกิจนะคะว่าดีไม่ดีคืออัตราการว่างงานอัตราการว่างงานในนอร์เวย์เนี่ยถือว่าต่ำค่ะที่สำคัญคือความแตกต่างทางชนชั้นของเศรษฐกิจอะไรแบบเนี้ยฐานะไม่ค่อยมีด้วยทุกคนค่อนข้างจะรวยเท่ากันแล้วคนในประเทศนอร์เวย์ก็คือทำงานนะแต่ว่าไม่หนักเพราะว่าประเทศนี้เขามีการคุ้มครองแรงงานอะไรได้แบบแข็งแกร่งมากเพราะฉะนั้นเรื่องแบบโอ้โหทำงานหนักอย่างแบบจีนทำตั้งแต่9 โมงเช้าถึง3 ทุ่มหรือว่าทำงานหนักอย่างประเทศญี่ปุ่นจนไหลเสียชีวิตไปอย่างนั้นอะไม่มีที่นอร์เวย์ค่ะแล้วก็ที่นอร์เวย์เนี่ยคนก็จะไม่ได้มีแบบต้องทำงานจ็อบ2จ็อบ3จ็อบ4อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะหาเงินมาเลี้ยงชีพอันนี้ก็จะไม่ค่อยมีในนอร์เวย์เหมือนกันซึ่งฟังดูเป็นชีวิตที่ค่อนข้างน่าอิจฉาเลยใช่ไหมคะแบบก็ทำงานให้เรารู้สึกว่ามีอะไรทำแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโอ้โหขายวิญญาณขายเวลาชีวิตขนาดนั้นเพื่อที่จะทำงานนี่มันความฝันของเด็ก Gen Z เลยนะที่แบบว่าใช้ชีวิตสบายๆได้แล้วก็รู้ว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีแน่แต่ก็ต้องบอกว่าความมีชีวิตดีคุณภาพชีวิตดีๆในนอร์เวย์เนี่ยแลกกับการจ่ายภาษีที่สูงมากๆและค่าครองชีพในนอร์เวย์สูงมากด้วยคนทำงานในนอร์เวย์นะเฉลี่ยจะได้รายได้อยู่ที่ประมาณ 3,200 ดอลลาร์คือเดือนละประมาณ100,000 กว่าบาทแต่ว่าค่าอาหารแบบรวมเครื่องดื่มมื้อหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ95 ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณมื้อละ 3,000 บาทมื้อละ 3,000 บาทประเทศไทยก็คือกินในโรงแรมได้แล้วค่าสาธารณูปโภครายเดือนฟิกคอร์สค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าน้ำมันอะไรใดๆอย่างนี้นะคะจะอยู่ที่ตกเดือนละเฉลี่ย175 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเดือนละประมาณ 6,000 บาทก็คือก็แพงอยู่แต่อย่างที่บอกว่าคนนอร์เวย์เขาเต็มใจที่จะจ่ายภาษีตรงนี้แบบครึ่งนึงของรายได้เพราะว่าเขารู้ว่าเขาจะมีชีวิตที่ดีเขาจะไม่ล้มละลายเพราะว่าเขาต้องเอาเงินไปจ่ายค่าหมอมีค่าเทอมให้ลูกแน่ๆตกงานก็ชีวิตจะไม่แย่แล้วก็จะไม่อดอยากจนตายคำถามคือรัฐบาลนอร์เวย์เขาทำอย่างนี้ได้ยังไงถูกหวยเหรอทำไมประเทศถึงแบบรวยมีเงินมาเลี้ยงประชากรได้เยอะ
ขนาดนี้เอาจริงประเทศนอร์เวย์ถ้าจะบอกว่าถูกหวยก็อาจจะใช้คำนี้ก็ได้นะเพราะว่าจริงๆนอร์เวย์ไม่ได้เป็นประเทศที่แบบรวยมาตั้งแต่ออริจินอลดั้งเดิมคือนอร์เวย์นะถ้านับปลายปีประมาณ1960ช่วงทศวรรษนั้นเนี่ยชาวนอร์เวย์เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจทำประมงไงตกปลาตกปลามันก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นปะตอนนั้น GDP ของประเทศนอร์เวย์ก็คือเป็นระดับเดียวกันกับประเทศบังกลาเทศไนจีเรียอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช่ตอนช่วงทศวรรษที่1960นอร์เวย์ยังห่างไกลจากการเป็นประเทศร่ำรวยมหาอำนาจแบบวันนี้มากจ้ะแล้วมาปังเอาตอนไหนรวยได้ยังไงช็อตนี้เลยนะที่จะต้องเรียกว่าถูกหวยนั่นแหละพฤษภาคมปี1963รัฐบาลนอร์เวย์ยืนยันสิทธิอธิปไตยเหนือทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ทะเลเหนือรัฐบาลประกาศเลยว่าพื้นที่มหาสมุทรตรงนี้เป็นของเราแล้วนะแต่ว่าถ้าเจอน้ำมันตรงนี้ก็เป็นของเราด้วยตอนนั้นเนี่ยที่นอร์เวย์ประกาศแบบนี้แล้วมันง่ายแบบไม่ได้มีใครมาขัดขวางเพราะว่านอร์เวย์เขาเป็นสมาชิกนาโตแล้วก็เลยแบบเพื่อนในกลุ่มนาโตจะประกาศเลยอะไรอย่างนี้แล้วตอนนั้นก็คงไม่มีใครคิดด้วยว่าพื้นที่ตรงนั้นมันจะมีขุมสมบัติหรือว่าน้ำมันซ่อนอยู่จนกระทั่งผ่านไป6ปีค่ะปี1969เรือลำหนึ่งที่ชื่อว่า Ocean Viking ค้นพบน้ำมันในทะเลเหนือแล้วก็คือไม่ได้มีน้อยด้วยนะมีการสำรวจพบว่ามีน้ำมันตรงนั้นมากมายมหาศาลเลยค่ะมีกำลังการผลิตได้นะถึงกระทั่งวันละ 1.6 ล้านบาร์เรลต่อวันเลยรวยแล้วสิแล้วเรามาดูกราฟ GDP ของนอร์เวย์กันนะคะกราฟนี้เราจะเห็นเลยว่าตั้งแต่กลางทศวรรษที่1970 GDP ของนอร์เวย์คือติดจรวดจ้าเติบโตกว่า5เท่านะคะในทศวรรษ1970เพิ่มจาก 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีไปเป็น 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐกว่าแล้ววันนี้นอร์เวย์เนี่ยเขาสามารถผลิตน้ำมันต่อหัวประชากรมากกว่าประเทศอื่นๆนะคะคือทุกวันนี้ถ้านับกันตาแบบต่อหัวประชากรนะประเทศที่ผลิตได้เท่าหรือว่ามากกว่านอร์เวย์ก็คือมีแค่คูเวตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็ซาอุดิอาระเบียแค่นั้นเองนั่นเศรษฐีน้ำมันทั้งหมดนะส่วนประเด็นที่ทำให้ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาเป็นเหมือนทุกวันนี้คือรัฐบาลเลี้ยงดูประชาชนได้อย่างนี้มันก็เพราะว่าในวันที่รัฐบาลนอร์เวย์เขาเจอน้ำมันเขาไม่ได้เอารายได้ตรงนั้นมาใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยเรียกว่าถูกหวยแหละแต่ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนแบบคนที่ไม่เคยมีอะไรเลยแล้วอยู่ๆถูกหวยเป็นเศรษฐีขึ้นมาโปรยเงินแบบนี้คือไม่ใช่แล้วในระดับรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลนอร์เวย์ก็ไม่ได้เอาเงินมาสร้างเมืองให้มันหรูหราหรือไม่ได้ลดภาษีเพื่อที่จะเอาใจหรือว่าจะเรียกคะแนนนิยมจากประชาชนเหมือนอย่างที่รัฐบาลอื่นๆทำด้วยเรียกว่าความโชคดีของประชาชนชาวนอร์เวย์อยู่ที่รัฐบาลนอร์เวย์ค่ะฟังแล้วมันอิจฉานิดนึงเพราะตอนที่รัฐบาลนอร์เวย์เขาเจอน้ำมันแล้วเขาก็ร่ำรวยมีรายได้กระโชกโฮกฮากขึ้นมาจากการเจอทรัพยากรน้ำมันเนี่ยนะคะสิ่งที่รัฐบาลนอร์เวย์ทำก็คือระมัดระวังเพิ่มขึ้นกับรายได้และทรัพยากรที่เพิ่งหาได้ค่ะเพราะรัฐบาลนอร์เวย์เนี่ยเขาตระหนักตั้งแต่แรกเลยว่าน้ำมันหาได้ก็มีจำกัดเหมือนอย่างที่เคยเล่าเรื่องนาอูรุจำได้ป่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ประเทศนาอูรุก็เคยเป็นประเทศที่มี GDP per capita รายได้ต่อหัวเยอะที่สุดในโลกมาแล้วจากการขุดทรัพยากรแต่ทรัพยากรมีจำกัดเพราะฉะนั้นนาอูรุเป็นเศรษฐีได้แค่2ชั่วอายุคนหลังจากนั้นก็คือแย่เลยแต่นอร์เวย์คือเขารู้เหมือนกันว่าน้ำมันเป็นทรัพยากรที่จำกัดเพราะฉะนั้นเขาระมัดระวังให้มากขึ้นสิ่งที่รัฐบาลนอร์เวย์ทำนะคะคือข้อ1เลยพยายามที่จะไม่พึ่งพารายได้จากน้ำมันมากเกินไปเห็นไหมว่าเส้น GDP ของนอร์เวย์เนี่ยนะคะสีแดงนะคือรายได้จากน้ำมันคือมันพุ่งดีมาตลอดเลยใช่ไหมคะแต่เราจะเห็นว่ารายได้หรือว่า GDP ที่ได้จากธุรกิจประเภทอื่นก็คือเส้นสีน้ำเงินที่มันอยู่ด้านล่างเนี่ยมันก็โตเหมือนกันคือคู่ขนานกันไปเลย2คือรัฐบาลนอร์เวย์จัดตั้งบริษัท Stat Oil ขึ้นมาดำเนินการธุรกิจน้ำมันนะคะ Stat Oil เนี่ยเป็นบริษัทรัฐวิสาหกิจค่ะก็คือไม่ได้ตั้งเอกชนขึ้นมาเพื่อที่จะบริหารน้ำมันตรงนี้ทำให้รายได้ที่ทำได้นะคะเข้าสู่ภาครัฐเต็มที่ค่ะไม่ได้แบบรายได้ไปสู่บริษัทเอกชนและข้อ3คือรัฐบาลนอร์เวย์พอทำรายได้ได้ปุ๊บสิ่งที่เขาทำคือหยอดกระปุกค่ะเป็นกระปุกที่ทำให้เงินเติบโตด้วยนะคะเรียกว่า Sovereign Wealth Fund ค่ะเป็นกองทุนความมั่นคงแห่งชาติพอรัฐบาลนอร์เวย์เขาคิดเลยค่ะว่าความมั่งคั่งหรือว่ารายได้ที่ได้จากน้ำมันต้องไม่อยู่ตลอดไปแน่ๆแหละมันมีจำกัดเนาะแล้วรัฐบาลก็รู้นะว่าประชาชนต้องไม่พอใจอย่างรุนแรงเลยถ้าเกิดแบบโอเควันนี้ทุกคนรวยขึ้นมาแล้วแต่วันนึงลูกหลานต้องกลับไปทำประมงอีกไม่มีใครโอเคแน่
จากเศรษฐีให้กลับไปตกปลารัฐบาลก็เลยตัดสินใจสร้างกระปุกออมสินขนาดยักษ์ขึ้นมาก็คือ Sovereign Wealth Fund นี้นะคะซึ่ง Sovereign Wealth Fund เนี่ยที่มันน่าสนใจเพราะว่า Sovereign Wealth Fund ของนอร์เวย์เชื่อป่ะว่าใหญ่กว่า State Investment Corporation ของจีนอีกในขณะที่เปรียบเทียบกันนะจีนมีประชากรมากกว่านอร์เวย์270 เท่าค่ะแต่ Sovereign Wealth Fund ของนอร์เวย์ใหญ่กว่าของจีนแนวคิดของรัฐบาลนอร์เวย์ในการจัดตั้ง Sovereign Wealth Fund เนี่ยพูดไปก็อย่าอิจฉานะคะบอกตัวเองเพราะรัฐบาลเขามีความคิดว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันทรัพยากรก๊าซธรรมชาติอะไรใดๆก็ตามที่ขุดขึ้นมาได้จากดินแดนตรงเนี้ยเป็นของประชาชนชาวนอร์เวย์ค่ะดังนั้นคนที่ควรจะได้ผลตอบแทนจากทรัพยากรที่ขุดขึ้นมาได้ตรงนี้ก็คือคุณประชาชนชาวนอร์เวย์นั่นเองสิ่งนี้แปลว่าใครก็ตามเป็นพลเมืองชาวนอร์เวย์คนแก่คนเด็กผู้หญิงผู้ชายทุกคนมีส่วนร่วมในผลตอบแทนจากกองทุนนี้หมดเลยมันก็เลยทำให้ประชาชนทุกคนในนอร์เวย์เนี่ยนะคะมีส่วนในเงินลงทุนเนี้ยเฉลี่ยนะคะหัวละ $200,000 ดอลลาร์สหรัฐเหมือน hedge fund อะแต่ก็จะบอกว่าไอ้เงินลงทุนที่ว่าเนี่ยคือทุกคนรู้ว่ามีอยู่ในนี้นะแต่ก็ไม่ได้สามารถที่จะแบบเข้าถึงเอาเงินอันนี้ไปซื้อ Lamborghini หรือว่าเอาไปซื้อ private jet อะไรได้แม้กระทั่งรัฐบาลนอร์เวย์เองก็ไม่ได้สามารถที่จะเอาเงินต้นตรงเนี้ยไปใช้จ่ายอะไรได้นะวิธีการก็คือรัฐบาลจะเอาเงินเนี้ยไปลงทุนพอลงทุนแล้วได้กำไรก็จะเอามาใช้คือเอาเงินทุนนี้ไปบริหารจริงๆแบบไม่โกหกแล้วก็บริหารอย่างมีความเชี่ยวชาญอะไรแบบนี้แล้วเงินที่ได้มาเอาไปทำอะไรก็เอาไปลงทุนเพื่อที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศให้มันดีขึ้นเช่นเอาไปลงทุนต่อในระบบการศึกษาของประชาชนซึ่งจะทำให้ประชาชนเนี่ยกลายเป็นแรงงานที่มีทักษะสูงคือเป็น skill labor และทำให้ประชาชนเนี่ยมีอัตราการจบมหาวิทยาลัยเนี่ยเยอะนอกจากนั้นก็เอาไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจมันจะโตได้มันต้องมีโครงสร้างพื้นฐานรอรับค่ะคุณไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางมันก็จะต้องดีสนามบินอะไรอย่างนี้มันก็ต้องดีน้ำไฟมันต้องเสถียรการศึกษาดีใช่ไหมแล้วพอเราไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐานแล้วกำไรที่ได้จากการสร้างโครงสร้างพื้นฐานคือเศรษฐกิจที่โตขึ้นก็เอากลับมาเข้าไปในกองทุนระบบสวัสดิการเพื่อที่จะดูแลประชาชนชาวนอร์เวย์ต่อไปค่ะซึ่งถ้ามาดูผลงานการบริหารกองทุนของประเทศนอร์เวย์เนี่ยนะคะเขาทำได้เท่าไหร่ข้อมูลไตรมาส 3 ปี 2025 นอร์เวย์โซเวียนเวลฟันทำกำไรไปทั้งหมด 130,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเงินจำนวนนี้ถ้าเอามาหารเฉลี่ยเล่นๆกับประชาชนชาวนอร์เวย์ก็คือ 5,600,000 คนนะคะก็จะได้ตกหัวละเฉลี่ย 18,000 ดอลลาร์สหรัฐแล้วเกือบหัวหนึ่งตกเกือบ 600,000 บาทต่อคนแล้วเยอะซึ่งคำว่า Sovereign Wealth Fund ถ้าเกิดว่าใครเคยดูช่อง Sai Money Monster ไซเคยมีพูดถึงในอีกประเทศอื่นอย่างเช่นมาเลเซียหรือว่าแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะพบว่าคำว่า Sovereign Wealth Fund มันเป็นข้อดีแต่ว่ามันก็เป็นจุดอ่อนที่ทำให้เกิดการคอร์รัปชันระบบการเงินระดับประเทศขึ้นได้ใช่ปะถามว่าแล้วนอร์เวย์เขาทำยังไงถึงไม่มีสิ่งนั้นอาจจะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าวันเนี้ยมันยังไม่รู้หรือว่ามันยังไม่มีเพราะทุกอย่างมันยังดีอยู่รัฐบาลนอร์เวย์เขาตั้งสภาจริยธรรมขึ้นมาเพื่อดูแลการตัดสินใจในการลงทุนทั้งหมดของกองทุนค่ะสภาจริยธรรมแล้วก็จะแยกการลงทุนนะคะแล้วก็จะตั้งกฎด้วยว่าจะไม่ไปลงทุนในอะไรเช่นแบบว่าอาวุธยาสูบหรือว่าบริษัทที่สร้างความเสียหายกับสิ่งแวดล้อมโลกอย่างรุนแรงอะไรเงี้ยก็คือจะไม่ลงหรือว่าบริษัทที่ละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานมนุษย์สิทธิแรงงานอะไรประมาณนี้ก็จะไม่ลงแล้วส่วนของการกระจายรายได้นะคะก็จะมีส่วนหนึ่งที่กันไว้ว่าโอเคต้องเอาไปลงทุนในต่างชาตินะในผลิตภัณฑ์ในทรัพย์สินที่มันเติบโตของต่างชาติตรงส่วนนี้ห้ามเอามาลงทุนในนอร์เวย์เพื่อที่จะให้ได้ผลกำไรขึ้นมาที่มันไม่ขึ้นอยู่กับการเติบโตของเศรษฐกิจนอร์เวย์ด้วยอันนี้คือการกระจายความเสี่ยงพอทรายทำข้อมูลดูเรื่องนอร์เวย์อะไรเงี้ยมันทำให้ทรายรู้สึกเหมือนว่าใช่อันนี้มันเป็นวิธีการรักษาความมั่งคั่งให้ยั่งยืนแล้วก็วิธีการบริหารจัดการพอร์ตส่วนตัวระดับประเทศนะมันเอามาดูเปรียบเทียบได้กับคนเลยเพราะว่านอร์เวย์เอาจริงๆเขาเหมือนกับคนที่ถูกหวยแต่วันที่เขาถูกหวยเขาไม่ได้ฟุ่มเฟือยเขาไม่ได้ใช้จ่ายจนหมดไงเขาเหมือนคนที่ถูกหวยก็จริงนะแต่ยังทำงานประจำยังหาเงินยังบริหารพอร์ตอยู่ซึ่งถ้าเปรียบกับคนทั่วไปเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่เท่นะสมมติว่าถ้าวันหนึ่งฉันถูกหวยขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้เอาเงินไปสเปนซื้อแบบ Luxury Brand มาใส่ให้มันแบบหรูหราอาจจะดูไม่เท่ขนาดนั้นแต่การที่วันหนึ่งสมมติว่าถ้าเราโชคดีแล้วเราได้เงินก้อนใหญ่อะไรแบบนั้นมาแล้วเรารู้จักในการบริหารถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดูเท่ในการที่จะมีของแบบโกโก้เอามาใส่เอาไว้ให้มันเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะแต่มันจะทำให้เราเนี่ยนะมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืนซึ่งถ้าเป็นในระดับประเทศมันก็จะทำให้ประเทศนั้นมีความมั่งคั่งและมีความ
ปลอดภัยไปอีกหลายชั่วอายุคนค่ะ